ฟ้าเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดให้ชาวบ้านได้หุงข้าวหุงน้ำก่อนสิเพิ่นพาใหญ่สถานที่เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดไฟฟ้าให้ติดก่อนเพิ่นว่าทั้งวันนั่นแหละวันนี้เพิ่นว่าสินะเพิ่นเพิ่นมาไฟฟ้าบอกว่าหน่อยเกิดลมพายุเกิดฝนตกหนักลมพัดแรงเสาไฟก็เลยโค่นล้มทั้งต้นไม้ด้วยทั้งเสาไฟงอกแรงต้นหนึ่งก็ไปทับที่กุฏิก็เกิดความเสียหายตามที่เห็นในภาพเราได้ใช้ไฟที่ไหนครับหลวงพ่อก็ใช้ไฟตอนนี้ไม่ได้ใช้ไฟตอนนี้ไฟดับตั้งแต่เมื่อคืนเที่ยงคืนมีการไฟฟ้าเข้ามาดูแลหรือยังหลวงพ่อเมื่อเช้านี่เขามาประมาณตี 5เขามาขี่รถมาวนดูแล้วแต่เขายังไม่ได้ดำเนินการ